มาเทียสได้เผยสูตรลับขั้นสูงที่ง่ายกว่าที่คุณคิดในการปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดของจิตเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งเงินทองและเชื่อมโยงพลังจักรวาลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนเราไปฟังกันค่ะมาเทียสได้ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเงินตราเอาไว้ว่าหลายคนที่จิตวิญญาณเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้ายมันไม่ใช่เลยเงินไม่ได้เป็นสิ่งชั่วร้ายผู้คนที่เชื่อแบบนี้ต่างหากที่โง่เขลาเขาอธิบายว่าในสังคมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยการเอาตัวรอดเรามักถูกสอนว่าต้องทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินหรือสิ่งของต่างๆแต่ในความเป็นจริงเราอาจไม่จำเป็นต้องใช้แรงงานหนักมากขนาดนั้นในการได้มาซึ่งเงินหรือสิ่งของต่างๆหรือแม้กระทั่งเราอาจไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการต่างๆเหล่านั้นมาด้วยซ้ำการที่บางศาสนาทำให้สังคมหวาดกลัวและพยายามกำจัดแนวคิดเรื่องพลังงานเหนือมิติเวทมนต์หรือปาฏิหาริย์ทำให้เราติดอยู่ระหว่างหลักคำสอนกับวิทยาศาสตร์และใครก็ตามที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่งนี้มักถูกมองว่าเป็นคนบ้างมงายไร้สาระมาเทียสได้เล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวเมื่อเขาเข้าสู่สภาวะการเชื่อมต่อกับจักรวาลหรือมิติทางพลังงานอื่นๆเขาจะได้เห็นบางสิ่งที่เป็นแก่นแท้ของจักรวาลซึ่งบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทั้งทางจิตหรือทางพลังงานใดๆทั้งสิ้นมาเทียสอธิบายแนวคิดสวรรค์บนดินซึ่งได้รับมาจากวัฒนธรรมดั้งเดิมของแอตแลนติสว่าแอตติซึ่งหมายถึงสวรรค์บนดินแนวคิดนี้ไม่ใช่การแบ่งแยกระหว่างสวรรค์ที่หมายถึงสิ่งที่อยู่เหนือโลกและโลกที่หมายถึงสิ่งที่อยู่เบื้องล่างแต่เป็นการสร้างความเป็นจริงที่ทั้งสองสิ่งรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในอดีตผู้คนพยายามสร้างสวรรค์บนดินโดยการสร้างสิ่งก่อสร้างตามตำแหน่งดวงดาวเช่นวิหารและพีระมิดเพื่อเชื่อมโยงพลังงานจากฟากฟ้าลงสู่พื้นดินและกระตุ้นแสงสว่างภายในตัวมนุษย์เพื่อให้มนุษย์กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองในสมัยโบราณยังไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆด้วยคำว่าอิเล็กตรอนหรือโฟตอนได้จึงจำเป็นต้องใช้เทพเจ้าและเหล่าเทวดามาเป็นตัวแทนแต่ในปัจจุบันเราสามารถอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยควอนตัมฟิสิกส์สวรรค์บนดินจึงไม่ใช่เรื่องศาสนาแต่เป็นการเข้าใจว่าสสารไม่มีอยู่จริงเป็นเพียงการรับรู้ถึงแสงสว่างมาเทียสได้อธิบายว่าการที่เขาสามารถระลึกถึงชาติภพต่างๆได้นั้นทำให้เขามีความเข้าใจทุกสิ่งในมุมที่กว้างกว่าคนทั่วไปจึงสามารถมองเห็นภาพรวมของทุกสิ่งและส่วนที่เล็กที่สุดของทุกสิ่งเหล่านั้นจึงตระหนักได้ว่ามนุษย์อยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่งนี้หลักการเมนทาลิซึมและการเชื่อมโยงกับจักรวาลมาเทียสอธิบายหลักการเมนทาลิซึมซึ่งเป็นหลักการแรกของ Hermetic Principle ว่าจักรวาลเป็นจิตหมายความว่ามีจิตอัจฉริยะทำงานอยู่ในทุกสรรพสิ่งอย่างไรก็ตามเขาย้ำว่าเรามักเข้าใจผิดว่าจิตในที่นี้หมายถึงจิตของมนุษย์ซึ่งเป็นความเข้าใจที่แคบเกินไปการจะเข้าถึงจิตที่สร้างทุกสิ่งได้เราต้องละทิ้งความคิดแบบมนุษย์และเปิดใจให้คิดเหมือนพืชเหมือนดวงอาทิตย์เหมือนดวงดาวมาเทียสอธิบายเพิ่มเติมว่าตรรกะของควอนตัมสอนเราว่าจิตไม่ใช่เส้นตรงแต่เป็นเครือข่ายของสิ่งต่างๆการจะเข้าถึงจุดสมดุลระหว่างไมโครและมาโครคอสมอสได้เราต้องหยุดคิดว่าเราอยู่ตรงกลางและเป็นทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างการก้าวข้ามจิตมนุษย์และการตื่นรู้สู่ปาฏิหาริย์แห่งพลังงานเหนือมิติมาเทียสแนะนำให้เราก้าวข้ามบุคลิกภาพและปล่อยให้ตัวเองคิดเหมือนสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อให้เข้าถึงจิตที่แท้จริงเขาอธิบายว่าเมื่อเราหายใจเราไม่ได้คิดถึงกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายแต่จิตกำลังทำงานอย่างซับซ้อนทั้งระบบประสาทระบบไหลเวียนโลหิตระบบหายใจและอื่นๆการทำสมาธิโดยไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิและการตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายโดยที่เราไม่ต้องคิดเป็นการฝึกฝนที่สำคัญมาเทียสชี้ให้เห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งรอบตัวเราเป็นคลื่นลูกเล็กๆในมหาสมุทรแห่งการสร้างสรรค์เมื่อเราตระหนักถึงสิ่งนี้เราจะเข้าใจว่าเราไม่ได้กำลังไปที่ไหนแต่ทุกสิ่งกำลังเคลื่อนผ่านเราการแยกแยะระหว่างความจริงและจินตนาการมาเทียสยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะแยกแยะระหว่างความจริงและจินตนาการเพราะประสาทสัมผัสของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ตีความสิ่งต่างๆอย่างไรก็ตามเขากล่าวว่าเมื่อสิ่งต่างๆเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องบังคับและทุกคนรอบข้างเริ่มเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแสดงว่าไม่ใช่จินตนาการแต่เป็นจิตของทุกสิ่งที่กำลังทำงานนั่นเองเขาเน้นย้ำว่าทุกสิ่งคือจิตและการเข้าถึงจิตนิรันดร์ต้องอาศัยจินตนาการ
เราต้องจินตนาการถึงสิ่งต่างๆเพื่อให้มันปรากฏเป็นจริงมาเทียสกล่าวว่า400 ปีที่ผ่านมาผู้คนถูกสอนให้วางเท้าไว้บนพื้นและหยุดจินตนาการทำให้เราหยุดสร้างความเป็นจริงของตัวเองและเริ่มใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของผู้อื่นเขาสรุปว่าทุกสิ่งเริ่มต้นจากจินตนาการและวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่าความเป็นจริงของอิเล็กตรอนจะแสดงตัวเป็นอนุภาคหรือคลื่นขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันอย่างไรการเข้าสู่สภาวะเหนือจิตสำนึกหรือสมาธิขั้นสูงมาเทียสอธิบายประสบการณ์ส่วนตัวเมื่อเขาเข้าสู่สภาวะสมาธิขั้นสูงคือการปล่อยให้ตัวเองหลอมรวมกลายเป็นสิ่งเดียวกันกับทุกสิ่งณสถานที่แห่งนั้นในสภาวะนั้นมาเทียสจะจดจ่ออยู่กับการหายใจและติดตามการเดินทางของออกซิเจนไปทั่วร่างกายจนกระทั่งเขามองเห็นแสงสว่างจากการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนและลืมว่าตัวเองเป็นมาเทียสชั่วขณะจากนั้นเขาจะเริ่มมองเห็นรูปแบบและรหัสที่เชื่อมโยงผู้คนและสิ่งต่างๆโดยไม่ได้มองเห็นเป็นบุคคลแต่เป็นอิเล็กตรอนที่เคลื่อนไหวและถูกถักทอขึ้นจุดประสงค์ดั้งเดิมของพีระมิดมาเทียสอธิบายว่าพีระมิดไม่ใช่แค่พีระมิดแต่เป็นออกตาเฮดรอนหรือพีระมิด2 อันประกบกันซึ่งหมายถึงไฟที่อยู่ตรงกลางเมื่อขยายออกตาเฮดรอนออกไปจะได้เตตราเฮดรอนเอ็กซีดรานโดเดกอาเฮดรอนและไอโคซาเฮดรอนซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาลจุดประสงค์ของพีระมิดคือการกลายเป็นพระเจ้าที่อยู่ตรงกลางโดยการเข้าถึงเครือข่ายทั้งหมดของการสร้างสรรค์แห่งมหาจักรวาลทั้งปวงมาเทียสอธิบายว่าพีระมิดแต่ละแห่งเป็นที่นั่งของดวงดาวบนพื้นดินเพื่อให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลของดวงดาวเหล่านั้นได้เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าการเข้าไปในห้องของกษัตริย์ในพีระมิดหากมีการเปล่งเสียงที่ถูกต้องจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนและกระตุ้นต่อมไพเนียลทำให้เกิดประสบการณ์ลอยอยู่ในอวกาศและเข้าถึงข้อมูลจากสถานที่ต่างๆได้ความสำคัญของเสียงหัวเราะมาเทียสกล่าวว่าเสียงหัวเราะเป็นสิ่งสำคัญเพราะในฐานะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราใช้การเล่นเป็นวิธีการเชื่อมโยงและเรียนรู้เสียงหัวเราะเป็นการโจมตีในรูปแบบของการแบ่งปันและการสร้างชุมชนในระดับความถี่เสียงหัวเราะจะปรับการสั่นสะเทือนของเซลล์และสร้างเอนโดรฟินซึ่งส่งสัญญาณให้ร่างกายผ่อนคลายมาเทียสกล่าวว่าเสียงหัวเราะเป็นวิธีที่ดีในการกลับมาสู่ความเป็นจริงหลังจากผ่านประสบการณ์ที่ลึกซึ้งกุญแจสำคัญในการดึงดูดเงินมาเทียสกล่าวว่าในสังคมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยการเอาตัวรอดเรามักถูกสอนว่าต้องทำงานหนักเพื่อแลกกับบางสิ่งแต่ในความเป็นจริงเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาเขาย้ำว่าจิตไม่ได้มีแค่ในตัวเราแต่เชื่อมโยงกับทุกสิ่งการพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะกลัวว่าคนอื่นจะแย่งไปทำให้เราพลาดโอกาสมากมายมาเทียสแนะนำให้เราแบ่งปันและขยายตัวเองออกไปเพื่อเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆที่สามารถเกิดขึ้นได้เสมอเขาเน้นย้ำว่าเราไม่ได้กำลังไปหาเงินแต่เงินกำลังมาหาเรามาเทียสกล่าวว่าเราจะได้รับค่าตอบแทนตามสัดส่วนของมูลค่าที่เรามอบให้กับผู้อื่นเขาแนะนำให้เรารับใช้และให้แทนที่จะรับเพียงอย่างเดียวและพลังงานนั้นจะสะท้อนกลับมามาเทียสยกตัวอย่างว่าเขาใช้เงินที่ได้จากการทำงานไปกับการเดินทางซึ่งทำให้เขาได้พบปะผู้คนใหม่ๆและสร้างโอกาสใหม่ๆมาเทียสสรุปว่าเมื่อคุณปล่อยให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องทำโครงการเพื่อมนุษยชาติเพื่อที่จะได้รับจากมนุษยชาติบางครั้งมันเป็นเพราะคุณกำลังให้พลังงานแห่งการให้การขยายออกไปซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดพลังงานกลับมาหาคุณมาเทียสกล่าวว่าปัญหาในปัจจุบันคือคนกลุ่มเล็กๆมีอำนาจมากที่สุดแต่ในอีกมุมหนึ่งนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่คนส่วนใหญ่ในโลกจะมีทรัพย์มากขึ้นเขากล่าวว่าเรากำลังอยู่ในช่วงกลางของการเยียวยาบาดแผลผู้คนที่เคยยากจนมาหลายพันปีกำลังมีโอกาสที่จะมีทุกอย่างมาเทียสเตือนว่าการวิพากษ์วิจารณ์คนที่ร่ำรวยเป็นการสร้างการต่อต้านทำให้เราไม่เคยพยายามที่จะเป็นเหมือนพวกเขานั่นหมายถึงคุณกำลังต่อต้านเงินและความมั่งคั่งเขากล่าวว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มีอำนาจเราต่างหากที่มอบอำนาจให้พวกเขามาเทียสแนะนำให้เราเปลี่ยนพลังงานที่ใช้ในการวิพากษ์วิจารณ์ผู้มั่งคั่งเหล่านี้มาเป็นการพัฒนาตนเองเขาชี้ให้เห็นว่าธรรมชาติไม่เคยตัดสินการขยายตัวของผู้อื่น
แต่ใช้ประโยชน์จากการขยายตัวของผู้อื่นเพื่อให้ตัวเองขยายตัวได้ดีขึ้นมาเทียสสรุปว่าเราไม่ได้อยู่ในสงครามแต่เรากำลังพยายามทำให้ต้นไม้เตี้ยลงและลืมว่าต้นไม้สามารถให้ประโยชน์อะไรแก่เราได้บ้างการค้นหาวิธีการที่เจริญรุ่งเรืองในแบบของคุณเองมาเทียสกล่าวว่าเรามีหลายล้านคนดังนั้นเราทุกคนจึงมีวิธีเฉพาะตัวในการทำสิ่งต่างๆเขาเปรียบเทียบกับธรรมชาติว่าถ้าเราทุกคนคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดในการสังเคราะห์แสงคือการเป็นต้นสนซีคัวยาเราก็จะไม่มีดอกไม้จะไม่มีความหลากหลายมาเทียสอธิบายว่าดอกไม้เกิดขึ้นเพราะแมลงซึ่งเป็นศัตรูของพืชใช้แมลงเพื่อขยายตัวเองโดยการสร้างดอกไม้เพื่อดึงดูดแมลงเขากล่าวว่าถ้าเราคิดว่าสิ่งที่โจมตีเราเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเราพยายามที่จะปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่มีวันขยายตัวได้ความสัมพันธ์ในอดีตชาติส่งผลต่อความสัมพันธ์ในปัจจุบันอย่างไรมาเทียสอธิบายว่าเราดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตด้วยความสอดคล้องต้องกันคนเหล่านั้นอาจเคยเชื่อมโยงกับเราในอดีตชาติด้วยอย่างใดอย่างหนึ่งเขาเปรียบเทียบตัวเรากับโน้ตหรือคอร์ดในเพลงจะเล่นคอร์ดเดิมซ้ำๆทำให้เรารู้สึกชอบเพลงนั้นผู้คนทั้งหมดที่คุณเกี่ยวข้องคือส่วนหนึ่งของเพลงของคุณและคุณจะพบคนที่ให้ความขัดแย้งและวิธีแก้ไขในเพลงมาเทียสมองว่าความสัมพันธ์เป็นเหมือนการถักทอของเครื่องดนตรีที่สร้างเพลงและในทุกชีวิตเราจะทำซ้ำรูปแบบเดิมสูตรลับขั้นสูงของกฎแห่งแรงดึงดูดแท้จริงแล้วทำง่ายกว่าที่คุณคิดโดยมาเทียสได้ถ่ายทอดเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนเอาไว้ว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่ากฎแห่งแรงดึงดูดเป็นเรื่องของความคิดถ้าเราคิดถึงแต่สิ่งดีๆสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราซึ่งก็ถูกเพียงส่วนหนึ่งแต่สิ่งสำคัญที่ขาดไปคือการลงมือทำดังนั้นมาเทียสจึงพูดถึงกฎแห่งตรีเอกานุภาพที่จะช่วยให้กระบวนการต่างๆง่ายและรวดเร็วชัดเจนมากขึ้นกฎแห่งตรีเอกานุภาพเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการดึงดูดให้เกิดขึ้นจริงประกอบด้วย3สิ่งคือ 1. ด้านบวก 2. คือด้านลบและ 3. คือด้านกลางหรือความเป็นกลางด้านบวกคือสิ่งที่เราต้องการดึงดูดเข้ามาในชีวิตเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตและก้าวไปข้างหน้าเปรียบเหมือนกับเพศชายมีหน้าที่ในการขยายพันธุ์เผยแพร่สิ่งต่างๆออกไปด้านบวกคือพลังงานที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายและความฝันเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์และการเติบโตด้านบวกคือสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของเรามีความสุขเบิกบานสดใสและช่วยให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตด้านลบคือสิ่งที่ช่วยให้เราตระหนักถึงความเป็นจริงดึงเราลงสู่พื้นดินเปรียบเหมือนกับเพศหญิงมีหน้าที่ในการรองรับและดูดซับพลังงานต่างๆด้านลบไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีแต่เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราตระหนักถึงข้อจำกัดและช่วยให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นพลังแห่งการรักษาและการฟื้นฟูด้านลบคือสิ่งที่ทำให้เรามีสติรู้ตัวและไม่หลงไปกับความฝันลมๆแล้งๆด้านกลางคือสิ่งที่ช่วยสร้างสมดุลระหว่างด้านบวกและด้านลบทำให้ทั้งสองด้านทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างสองฝั่งด้านกลางคือพลังแห่งความสมดุลและความเป็นกลางช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดและช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ต่างๆด้านกลางคือสิ่งที่ทำให้เกิดความสมดุลในชีวิตไม่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปว่าด้วยความสอดคล้องเมื่อเราต้องการดึงดูดสิ่งใดก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องมีความสอดคล้องกันระหว่างความคิดคำพูดและการกระทำต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราต้องการจะเกิดขึ้นจริงและลงมือทำเพื่อให้มันเกิดขึ้นความสอดคล้องเป็นเหมือนการปรับแต่งเครื่องดนตรีหากสายเครื่องดนตรีไม่ตรงกันเสียงที่ออกมาจะไม่ไพเราะเช่นเดียวกันกับการดึงดูดหากความคิดคำพูดและการกระทำไม่ตรงกันพลังงานที่เราส่งออกไปก็จะไม่แข็งแรงการตั้งเป้าหมายในกฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่แค่การคิดว่าเราอยากได้อะไรแต่ต้องลงมือทำและต้องทำในปัจจุบันไม่ใช่คิดถึงแต่อนาคตหรืออดีตการตั้งเป้าหมายต้องมีความชัดเจนและเฉพาะเจาะจงยิ่งเรามีภาพในใจชัดเจนเท่าไหร่พลังงานที่เราส่งออกไปก็จะยิ่งตรงเป้าหมายมากขึ้นเท่านั้นการสร้างภาพในใจว่าสิ่งที่เราต้องการได้เกิดขึ้นแล้วเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยเสริมสร้างพลังของกฎแห่งแรงดึงดูดการสร้างภาพช่วยให้เรารู้สึกถึงความสุขและความสำเร็จเหมือนกับว่าสิ่งที่เราต้องการได้เกิดขึ้นจริงแล้ว
ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังแห่งความเชื่อมั่นให้กับเราการเชื่อมต่อกับจักรวาลการเชื่อมต่อกับจักรวาลผ่านการทำสมาธิการเต้นรำหรือการเฉลิมฉลองเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราเข้าถึงพลังแห่งการดึงดูดการเชื่อมต่อกับจักรวาลช่วยให้เรารู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและช่วยให้เราเปิดรับพลังงานบวกจากจักรวาลได้มากขึ้นอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งแรงดึงดูดเพราะอาหารคือพลังงานที่หล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์จะช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับเราการรับประทานอาหารที่ดีช่วยให้เรามีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงซึ่งจะส่งผลต่อพลังงานและความรู้สึกของเราการสื่อสารกับจักรวาลการสื่อสารกับจักรวาลผ่านการตั้งคำถามหรือการขอคำแนะนำเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราเข้าถึงพลังแห่งการดึงดูดการสื่อสารกับจักรวาลช่วยให้เรารู้สึกถึงการมีอยู่ของพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราและช่วยให้เราได้รับคำแนะนำในการดำเนินชีวิตการตีความสิ่งที่เราได้รับจากจักรวาลเป็นสิ่งสำคัญต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่ได้รับมาการตีความที่ถูกต้องช่วยให้เราเข้าใจข้อความที่จักรวาลต้องการสื่อสารและช่วยให้เราเลือกใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตความเป็นกลางการรักษาความเป็นกลางทางอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญเพราะจะช่วยให้เราตีความสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้องความเป็นกลางช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงไม่ถูกบิดเบือนด้วยอารมณ์ส่วนตัวการจดบันทึกสิ่งที่เราได้รับจากจักรวาลจะช่วยให้เราทบทวนและทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นการจดบันทึกช่วยให้เราเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์และช่วยให้เราเห็นภาพรวมของการสื่อสารกับจักรวาลสุดท้ายนี้อย่าลืมว่ากฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์ไร้สาระงมงายแต่เป็นการใช้พลังงานของจักรวาลเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่เราต้องการเมื่อเรามีความเชื่อมั่นมีความสอดคล้องและลงมือทำสิ่งที่เราปรารถนาก็จะเกิดขึ้นจริงค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆจากฮิสโตโซนค่ะ